ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ข้อความไปอยู่ข้างหลังเลเยอร์โดยการเลื่อนเลเยอร์สลับแบบนี้แต่ไม่สามารถแสดงผลได้เดี๋ยววันนี้ผมพาแก้ไขใน CapCut PC ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้หลายๆคนถามมานะครับว่าอยากจะเอาข้อความเนี่ยไปไว้ข้างหลังรูปภาพได้หรือเปล่าหรือว่าอยากจะเอาข้อความเนี่ยไปไว้ข้างหลังคลิปวิดีโอได้หรือเปล่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมแนะนำเทคนิคง่ายๆสำหรับการสลับเลเยอร์ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับซึ่งในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆเอาข้อความใส่กับคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งออกจากนั้นค่อยนำเข้ามาสู่การตัดต่ออีกครั้งซึ่งในคลิปนี้เราไม่จำเป็นต้องส่งออกเราสามารถที่จะทำจบในโปรเจกต์เดียวได้เลยครับเริ่มต้นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเอาไฟล์คลิปวิดีโอไปสู่การตัดต่อนะครับผมยกตัวอย่างเป็นไฟล์นี้นะครับผมดึงลงที่ไทม์ไลน์จากนั้นผมก็ไปปรับให้มันพอดีกับหน้าจอนะครับพอเสร็จแล้วเราจะเอาข้อความมาใส่เป็นเลเยอร์ที่2โดยให้เพื่อนๆนะครับไปที่คำว่าข้อความและเลือกคำว่าค่าเริ่มต้นเลยก็ได้ครับจากนั้นให้พิมพ์ข้อความไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็ปรับแต่งตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็ขยายตามที่ชอบเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างผมอาจจะไปเพิ่มeyeshadow สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับให้มันมีความทึบหน่อยหนึ่งเบลอหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้จากนั้นเราก็ดึงข้อความให้มันเต็มกับคลิปวิดีโอของเราเลยขั้นตอนต่อไปนะครับเราอยากจะได้เลเยอร์ที่3ที่ซ้อนทับข้อความก็คือคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกโดยการคลิกขวาเลือกคำว่าคัดลอกหรือ Ctrl 4นะครับเลื่อนไปตำแหน่งแรกนะครับแล้วก็ใช้วิธีการคลิกขวาเลือกวางหรือ Ctrl V ก็ได้นะครับสังเกตว่าเวลาเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่เหนือข้อความนะครับข้อความก็เด้งขึ้นไปด้านบนนะครับในส่วนนี้ปรับข้อความให้มันเท่ากับคลิปสักเล็กน้อยจากนั้นเดี๋ยวเราลองไปลบพื้นหลังคลิปที่เราเอามาซ้อนทับกันนะครับให้เพื่อนๆไปที่หมวดหมู่ของวิดีโอจากนั้นเลือกที่คำว่า Cut Out เลื่อนไปข้างล่างนะครับจะมี Cut Out อัตโนมัติอยู่นะครับซึ่งในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีการแบบอัตโนมัติแล้วมันพื้นหลังมันไม่ได้มีการลบออกไปอย่างสวยงามนะครับนั่นก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆถ่ายมาด้วยก็ได้นะครับอาจจะมีพื้นหลังที่มันมีความหลากหลายของวัตถุนั่นเองเนาะพอลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อความก็ยังไม่ไปอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะจัดการเลเยอร์อยู่ในหมวดหมู่ของวิดีโอแล้วก็พื้นฐานนะครับถ้าเราแตะวิดีโอนะครับจะอยู่ที่คำว่าพื้นฐานเลื่อนไปด้านล่างสุดจะมีแค่เลเยอร์เดียวเท่านั้นนะครับลองแตะที่ข้อความในส่วนของพื้นฐานจะไม่มีเลเยอร์นะครับให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครับคลิกขวาที่ข้อความแล้วเลือกคำว่าสร้างคลิปแบบรวมจากนั้นสังเกตว่าในหมวดหมู่ของวิดีโอและพื้นฐานเลื่อนลงไปข้างล่างครับจะมีเลเยอร์1กับ2ให้เพื่อนๆเลือกเลเยอร์1ข้อความจะไปอยู่ข้างหลังคนหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราตัดพื้นหลังออกเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับในส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คดูได้นะครับว่าข้อความไปอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนาะซึ่งข้อความที่เรารวมไปแล้วเนี่ยสามารถจัดการได้คล้ายๆกับรูปภาพโดยสามารถมาจัดการที่ภาพเคลื่อนไหวให้มีการเคลื่อนไหวแบบเข้าตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับอยากจะให้เข้าแบบไหนก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบเลยถ้าเพื่อนๆอยู่ในหมวดหมู่ของโปรก็ใช้แบบโปรได้เลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่โปรก็ใช้อันที่ไม่มีคำว่าโปรจะสามารถส่งออกได้ปกตินั่นเองครับและถ้าเพื่อนๆต้องการแก้ไขข้อความล่ะจะทำอย่างไรเราก็ไปแตะที่แถบข้อความนะครับคลิกขวาเลือกคำว่ายกเลิกแบบรวมจะกลายเป็นแถบข้อความซึ่งเราสามารถที่จะมาแก้ไขข้อความตรงนี้ได้นะครับลักษณะแบบนี้ถ้าอยากจะให้ไปอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับคลิกขวาเลือกคำว่าสร้างคลิปแบบรวมจากนั้นเราก็ไปปรับในหมวดหมู่ของวิดีโอพื้นฐานแล้วก็เลือกเลเยอร์1ได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราสักเล็กน้อยนะครับข้อความจะอยู่ด้านหลังคนเนาะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อโอเคทั้งหมดแล้วเราก็ไปส่งออกกันครับซึ่งด้านบนนี้จะมีคำว่าส่งออกเพื่อนๆสามารถกำหนดชื่อเรื่องได้เลยนะครับ
แล้วก็กำหนดว่าอยากจะส่งออกตรงไหนได้เลยครับเสร็จแล้วก็กด Open นะครับเพื่อนๆสามารถกดส่งออกเป็นคลิปวิดีโอนะครับถ้าไม่ได้ติ๊กอยู่มันจะไม่ได้ส่งเป็นวิดีโอเนาะแล้วสามารถกำหนดความละเอียดกำหนดรูปแบบนะครับด้านล่างจะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้มีความยาวกี่นาทีรวมถึงขนาดไฟล์เท่าไหร่เมื่อโอเคแล้วกดคำว่าส่งออกได้เลยครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็กดคำว่ายกเลิกได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานก่อนทำและหลังทำกันสักเล็กน้อยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาข้อความไปไว้หลังรูปภาพหรือวิดีโอลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานตัดต่อคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ